ฟินปากขอนำเสนอเคล็ดลับในการทำเค้กวันเกิดสุดพิเศษที่มาพร้อมกับชั้นเค้กที่มีการใส่สีจากชมพูไปม่วงแถมยังมียูนิคอร์นน่ารักอีกด้วยมาลองเปลี่ยนเค้กวันเกิดแบบธรรมดาให้เป็นเค้กที่แสนวิเศษด้วยไอเดียการตกแต่งเค้กด้วยยูนิคอร์นสิ่งที่คุณต้องเตรียมก็มีแค่สีผสมอาหารครีมเนยอิตาเลียนและวิปปิ้งครีมสำหรับการทำเจ้ายูนิคอร์นแสนน่ารักและยังรออะไรอยู่อีกล่ะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย